ว่าไงอีเซนงานเยอะหรอเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรหรือเปล่าโอ้ไม่นะเราต้องเรียกคนมาช่วยฉันจะไปเรียกทอมเจ้ารถลากมาให้ทอมนี่ทอมอีเซนเจ้ารถดำต้องการความช่วยเหลือจากเธอเดี๋ยวฉันจะบอกทางให้เขาอยู่แถวพื้นที่ก่อสร้างรีบไปเร็วทางซ้ายเลยนั่นแหละเกือบถึงแล้วทอมไม่ต้องห่วงนะอีเซนทอมกำลังมาแล้วเขาอยู่ไหนนะอ้ออยู่นั่นไงนี่อีเซนทอมมาช่วยแล้วเรามีปัญหาทอมกระบะท้ายของอีเซนค้างไม่ต้องกังวลอีเซนเราจะพาเธอไปโรงจอดรถแล้วก็ซ่อมเธอโธ่อีเซนหนักเกินไปสงสัยเป็นเพราะหินที่เขาบรรทุกอยู่แน่เลยทำยังไงดีล่ะทอมมีไอเดียไหมจริงสิไปเรียกชาลีเจ้ารถเครนมาช่วยดีกว่านี่ชาลีมาช่วยหน่อยได้ไหมเยี่ยมไปเลยตอนนี้อีเซนก็มีน้ำหนักเบาพอที่จะลากไปโรงจอดรถได้แล้วขอบคุณนะชาลีเรามาถึงแล้วอีเซนปัญหาคืออะไรทอมอ๋อจริงสิน็อตที่เชื่อมกระบะท้ายแน่นเกินไปงั้นไปหาไขควงมาคลายน็อตให้หลวมหน่อยดีกว่าไขควงอยู่ไหนละทอมหาเจอไหมเก่งมากทอมตอนนี้กระบะท้ายของอีเซนก็ขยับขึ้นลงได้เหมือนเดิมแล้วอ้าวดูเหมือนว่ายางจะแบนด้วยนะเราต้องใช้เครื่องสูบลมเติมนมให้แล้วล่ะเครื่องสูบลมอยู่ไหนเอ่ยอ้ออยู่นั่นไงเธอจะต้องเติมลมเข้าไปให้เต็มเลยนั่นแหละโอเคทอมเธอคิดว่าอีเซนต้องได้รับการทาสีใหม่ด้วยใช่ไหมไม่ใช่สีนั้นเราจะไปหาสีอื่นได้ที่ไหนกันล่ะบนชั้นดีไหมดีมากทอมนั่นคือสีที่ถูกต้อง
ว้าว อีเธนดูเหมือนรถคันใหม่เลย ดูสิว่าเขามีความสุขมากแค่ไหน มีอะไรอีกเหรอทอม สังเกตเห็นอะไร นั่นสินะ ไฟเบรกของอีเธนไม่ทำงาน ต้องหาดีๆนะ เธอต้องหาอันที่ใช้ได้สำหรับเขาเท่านั้น ไม่ใช่นั่นมันไฟกระพริบ อันนี้ก็ไม่ใช่ นี่คือไฟหน้า เพราะมันสีขาว อันนี้แหละ ไฟเบรกจะมีสีแดง ดีมากทอม เข้ากันได้พอดีเลย ชอบไหมล่ะอีเธนเธอดูดีมากเลยนะ บายอีเธนแล้วเจอกันใหม่ทอม สวัสดีเบบี้ลิลลี่เธอพร้อมจะไปเล่นทริคออทรีตกับเพื่อนๆหรือยัง แล้วไหนตะกร้าล่ะ เธอต้องใช้ตะกร้าหรือถุงเพื่อใส่ลูกกวาดนะ ว้าวลิลลี่ตะกร้าใหญ่มากเลย เธอถือไหวไหม แน่ใจนะ มันดูหนักมากเลยทีเดียว โอ้ไม่เธอทำป้ายแตก เธอดูบาดเจ็บนะเบบี้ลิลลี่ เธอเจ็บ แต่เธอกลัวไม่ได้ไปเล่นทริคออทรีตงั้นเหรอ เฮ้อแย่จริงๆเลย เธอรู้อะไรไหม ฉันมั่นใจว่าทอมจะซ่อมเธอได้ในระยะเวลาสั้นๆ และเธอจะได้ออกไปเก็บลูกกวาดอีก ให้ฉันไปตามทอมให้ไหม เอาละเธอทั้งคู่พร้อมสำหรับฮาโลวีนกันแล้วเบบี้ทอมเธอกำลังจะออกไปเล่นทริคออทรีตกับเพื่อนๆเหรอทอมนายอยู่บ้านเพื่อให้ลูกกวาดทริคออทรีตใช่ไหมโชคไม่ดีเรามีปัญหาเบบี้ลิลลี่ทำป้ายของเธอแตกนายช่วยซ่อมป้ายให้เธอเพื่อที่เธอจะได้ออกไปเล่นทริคออทรีตได้ไหมนั่นเป็นความคิดที่ดีเบบี้ทอมเธอออกไปเล่นทริคออทรีตก่อนทอมจะอยู่ดูแลทางนี้เองเอาละลากเบบี้ลิลลี่กันดีกว่าควรจะรีบหน่อยนะทอมมันเริ่มสายแล้วเดี๋ยวเบบี้ลิลลี่จะพลาดทริคออทรีตนายคิดว่าไงทอมนายซ่อมป้ายได้ไหมเยี่ยมป้ายมันเอียงเราต้องปรับมันก่อนทำได้ดีมากทอมแต่นายจะต่อมันกลับเข้าไปได้ยังไงนายจะเชื่อมันเหรอเป็นความคิดที่ดีมันจะทำให้แข็งแรงยิ่งกว่าเดิมยืนนิ่งๆนะเบบี้ลิลลี่มันร้อนนะนั่นละดีเหมือนใหม่เลย
แต่เบบี้ลิลลี่ฉันคิดว่าเธอไม่ควรใช้ตะกร้ายักษ์นั่นแล้วนะ เธอมีตะกร้าใบใหม่ไหมทอมนายมีตะกร้าให้ลิลลี่ยืมไหมโอ้นายสามารถทำให้ตะกร้าใบเก่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเหรอทำยังไงโอ้ว้าวตะกร้าแกะสลักน่ากลัวทีเดียวเธอคิดว่าไงเบบี้ลิลลี่คราวนี้อะไรอีกเบบี้ทอมนั่นเองนายกลับมาและพาเพื่อนๆมาด้วยพวกเธอรอจนเบบี้ลิลลี่ซ่อมเสร็จเพื่อที่จะได้ไปเล่นทริกออทรีตด้วยกันมันเยี่ยมมากเบบี้ทอมฉันดีใจที่เบบี้ลิลลี่ไม่พลาดความสนุกเอาละไปได้แล้วเบบี้ลิลลี่คราวหน้าไม่ต้องโลภขนาดนั้นไม่มีใครต้องการตะกร้าใบใหญ่ขนาดนั้นหรอกโอเคทุกคนเข้ามาเอาลูกกวาดกันลาก่อนนะเด็กๆขอให้เป็นค่ำคืนที่สนุกและอย่าปวดท้องกันล่ะเป็นอะไรแฟรงค์เกิดปัญหาขึ้นหรอเรียกทอมเจ้ารถลากมาดีกว่าเขาจะช่วยเธอได้นะทอมแฟรงค์เพื่อนของเธอกำลังมีปัญหาอยู่เธอควรไปช่วยเขาตอนนี้เลยอ้าวแฟรงค์ไม่ได้อยู่ตรงนี้เอ๊ะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่านะดูสิทอมเราเจอแฟรงค์แล้วเราต้องรีบช่วยเขาไม่งั้นเมืองนี้จะไม่มีใครช่วยเวลาเกิดไฟไหม้สวัสดีแฟรงค์เธอปลอดภัยแล้วนะเยี่ยมมากกลับไปที่โรงจอดรถกันเถอะเอาล่ะทอมพร้อมที่จะซ่อมเจ้ารถดับเพลิงหรือยังมาเริ่มกันเลยก่อนอื่นมาเปลี่ยนกันชนก่อนดูสิยับเยินไปหมดเลยว้าวนั่นดูดีมากเลยแฟรงค์อะไรต่อดีทอมใช่เลยมาเปลี่ยนล้อกันดีกว่าเราต้องใช้ทั้งหมด6ล้อแล้วเราควรใช้กองไหนดีล่ะเนี่ยใช่แล้วดีมากโอ้มีรูในถังใส่น้ำด้วยทอมเราต้องซ่อมให้เขานะโอ้โหทอมนั่นอะไรน่ะเธอจะปิดรูด้วยเครื่องเชื่อมโลหะอันนี้หรอ
ยอดเยี่ยมมาก ว่าไงทอม มีอะไรอีกไหมเอ่ย โอ้ เจ๋งไปเลย บันไดใหม่ อ๋อ เธอต้องใช้ไฟใหม่ด้วยแฟรงค์ทอม เธอช่วยเขาหน่อยสิ เก่งมาก แล้วเจอกันใหม่นะแฟรงค์ยอดเยี่ยมมากทอม แล้วเจอกันครั้งหน้า ทอม เจ้ารถลาก สวัสดีเบบี้แฟรงค์สบายดีไหมวันนี้ โอ้ใช่ เธอมีไข้ และดอกไม้ในฤดูใบไม้ผลิทำให้เธอคัดจมูก โอ้ว้าว ดูที่ดอกเดซี่สิ สวยจัง แต่ฉันจะไม่เข้าไปใกล้นะ ถ้าฉันเป็นเธอน่ะเบบี้แฟรงค์ โอ้อุ๊ปส์โอ้ สวัสดีเคที่เบบี้แฟรงค์ได้กลิ่นดอกเดลซี่ยักษ์แถวๆนี้ และเขาล้มลงไปแล้ว ใช่แล้วเบบี้เคที่ฉันคิดว่ากระจกมองข้างของเบบี้แฟรงค์แตกนะถูกต้องเบบี้เคที่ฉันมั่นใจว่าทอมเจ้ารถลากสามารถวางแผนที่จะซ่อมเบบี้แฟรงค์ได้แน่ๆสวัสดีทอม สวัสดีเบบี้ทอม เบบี้แฟรงค์ต้องการความช่วยเหลือ เขาลื่นล้มและทำกระจกมองข้างแตก เธอคิดว่าเธอช่วยได้ไหม เจียม เบบี้แฟรงค์จะต้องสบายใจแน่ๆ ไม่ต้องห่วงนะเบบี้แฟรงค์ทอมมาลากเธอกลับไปที่อู่และจะซ่อมเธอเอง ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะเบบี้เคที่แล้วเจอกันอีกนะ โอเค ทอม เธอคิดว่าเราต้องการกระจกมองข้างอันใหม่ให้เบบี้แฟรงค์งั้นเหรอ โอเค เยี่ยม แสดงฝีมือเลยทอม เบบี้แฟรงค์พร้อมจะไปได้หรือยังทอม โอ้ ฉันสงสัยว่าทอมจะทำอะไร โอ้ ว้าว ทอม นั่นคือสติกเกอร์กันชนสำหรับเบบี้แฟรงค์เหรอ สวยมาก ตอนนี้เธอมีดอกเดซี่ที่จะไม่ทำให้เธอจามอีกแล้ว โอเคเบบี้แฟรงค์ฉันคิดว่าเธอพร้อมจะกลับบ้านแล้วนะ Baba.
ไงเบบี้เคที่เธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ โอ้ดอกเดซี่สำหรับเบบี้แฟรงค์เหรอ ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นความคิดที่ดีนะเบบี้เคที่ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เข้าใจละเบบี้แฟรงค์มันคือดอกไม้พลาสติก มันไม่ทำให้เธอจามเบบี้แฟรงค์ฉันคาดว่าเธอมีดอกเดซี่2 ดอกแล้วนะ ขอบคุณนะเบบี้เคที่เป็นวันที่โชคดีของเธอจริงๆเบบี้แฟรงค์ระวังด้วยนะเบบี้เคที่เราไม่ต้องการให้กระจกมองข้างแตกอีกแล้ว ขอบคุณความช่วยเหลือทั้งหมดในวันนี้นะทอม ขอให้สนุกกับกระจกมองข้างอันใหม่นะเบบี้แฟรงค์